สวัสดีทุกท่านนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนี่มาทำความรู้จักกับท่านอิ่มผู้อยู่จุดสูงสุดของราชาของโลกแต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับก็เช่นเคยขอเชิญทุกท่านร่วมสนุกลุ้นรับหนังสือ One Piece สัปดาห์ละ1รางวัลกติกาง่ายๆคือให้แชร์คลิปนี้ไปที่หน้า Facebook ของท่านตั้งเป็นสาธารณะแล้วแคปหน้าจอเอาไว้จากนั้นให้คลิกเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปเพื่อตอบคำถามและคาดเดาเลขปริศนา 1-100 พร้อมกับอัปโหลดภาพหน้าจอที่แคปเอาไว้ถ้าใครตอบถูกและคาดเดาเลขปริศนาได้ใกล้เคียงที่สุดก็รับไปเลยหนังสือ One Piece 1 เล่มยังไงก็อย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับก็คือว่ากองทัพรัฐบาลโลกในเรื่อง One Piece นั้นผู้ที่อยู่จุดสูงสุดไม่ใช่จอมพลเรือหรือพวกกองทัพเรือซึ่งอยู่เหนือกว่านั้นก็จะมีเหล่าเชื้อสายราชวงศ์ที่เป็นผู้ริเริ่มรวมตัวกันก่อตั้งองค์กรที่มีชื่อว่ารัฐบาลโลกขึ้นมาซึ่งเรียกตัวเองว่าชาวมังกรฟ้าแยกตัวออกจากพวกประชาชนทั่วไปคือบอยากซุงสิงขึ้นไปอยู่บนเลดไลน์ที่เรียกกันในชื่อดินแดนศักดิ์สิทธิ์เมริจัวประมาณว่าพวกนี้นะครับอยู่เหนือกฎหมายของโลกจะเฮ็ดอีหยังจะทำเหี้ยอะไรก็ได้ฆ่าคนซื้อขายทาสก็ทำได้ซึ่งพวกนี้นะครับก็จะเน้นไปทางความเห็นแก่ตัวบำเรอตัวเองให้มีความสุขมากที่สุดไม่ได้เน้นไปทางการบริหารบ้านเมืองมันก็เลยมีกลุ่มคนที่อยู่เหนือกว่าชาวมังกรฟ้าขึ้นไปอีกนั่นก็คือพวก5ผู้เฒ่าซึ่งพวกนี้นะครับเป็นผู้ควบคุมสั่งการแทบทุกอย่างออกกฎหมายสั่งการแล้วก็ให้พวกกองทัพเรือนะครับทำตามคำสั่งถ้าเป็นเรื่องลับๆก็ให้หน่วย CP0 นั้นทำงานให้อย่างซื้อขายเด็กที่มีแววว่าจะแข็งแกร่งติดต่อธุรกิจมืดอะไรพวกนั้นประมาณว่าพวกนี้จะเป็นเหมือนกับมันสมองของกองทัพรัฐบาลโลกส่วนฝีมือการต่อสู้นะครับก็ยังไม่เคยโชว์ให้เห็นแต่ดูเหมือนจะมีออร่าว่าจะแข็งแกร่งน่าดูแต่คนที่มีอำนาจสูงที่สุดเหนือยิ่งกว่า5ผู้เฒ่าขึ้นไปอีกก็คือท่านอิมตอนนี้ก็ยังเป็นคนลึกลับอยู่ยังไม่มีข้อมูลเรื่องความเป็นมายังไงแต่การพบกันของ5ผู้เฒ่ากับท่านอิมพวก5ผู้เฒ่านะครับจะต้องคุกเข่าคำนับอยู่เสมอและดูเหมือนว่าท่านอิมนะครับจะเป็นผู้ที่รู้จักเรื่องเล่าสิ่งต่างๆของโลกจริงๆรวมไปถึง100 ปีแห่งความว่างเปล่าด้วยท่านอิมนี่มีอำนาจยิ่งกว่า5ผู้เฒ่าอยากจะสั่งการกำจัดใครก็ทำได้เลยแม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นราชาหรืออาณาจักรใดๆก็ตามคือใหญ่เวอร์เดี๋ยวมาลำดับการก่อตั้งรัฐบาลโลกกันก่อนก็คือว่าเมื่อประมาณ800 ปีก่อนนะครับก็จะมีเหล่าราชาจาก20อาณาจักรรวมตัวกันก่อตั้งรัฐบาลโลกขึ้นมาด้วยวิธีไหนก็ไม่รู้ละซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นวิธีที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ถึงห้ามผู้คนครับขุดคุยเรื่องนี้แล้วเหล่าราชาทั้ง20อาณาจักรนี่ก็แยกตัวขึ้นไปอาศัยอยู่ที่เมริจัวแต่มีราชาจากอาราบัสตาเท่านั้นที่ไม่อยากที่จะขึ้นไปอยู่บนเมริจัวลงมาอาศัยอยู่ในระดับเดียวกันกับพวกประชาชนในเมริจัวนะครับก็เลยเหลือเพียงแค่19ราชวงศ์ซึ่งจากข้อมูลที่ผ่านมานะครับพวกเหล่าราชวงศ์นี้ได้ตกลงกันว่าจะปกครองกันแบบเท่าเทียมไม่มีใครเป็นใหญ่ก็เลยสร้างบัลลังก์ที่ว่างเปล่าขึ้นมาซึ่งบัลลังก์นี้แม้แต่5ผู้เฒ่าหรือชาวมังกรฟ้านี่ก็ห้ามขึ้นไปนั่งโดยเด็ดขาดแต่บัลลังก์ที่ว่างเปล่านั้นนะครับมันไม่ได้ว่างเปล่าจริงๆเพราะท่านอิมที่ได้ขึ้นไปนั่ง5ผู้เฒ่านี่ก็ไม่ได้กังขาใดๆเรื่องของท่านอิมนะครับก็น่าจะเป็นข้อมูลที่ผู้คนนี่น่าจะรู้น้อยมากๆพวกกองทัพเรือนี่น่าจะไม่รู้เลยว่ามีท่านอิมอยู่และอาจจะรวมไปถึงพวกชาวมังกรฟ้าส่วนมากด้วยแต่เรื่องการมีอยู่ของท่านอิมนะครับราชาของโลกก็ได้ถูกซาโบนั้นไปแอบเห็นเข้าซึ่งเรื่องนี้นะครับมันทำให้ซาโบนั้นตกใจเป็นอย่างมากแต่ว่าก่อนหน้านี้มันเกิดเรื่องวุ่นวายซาโบนั้นก็เลยไม่ได้แจ้งให้พวกดราก้อนนั้นได้รู้จนเมื่อซาโบหนีออกจากมาริจัวพร้อมกับถูกยัดข้อหาฆ่าราชาคอปราไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่อาณาจักรลูรูเซียซาโบนั้นก็เลยรีบติดต่อไปหาดราก้อนซึ่งรีบขนาดที่ไม่ได้ใช้หอยทากสื่อสารสีขาวที่ป้องกันการดักฟังการติดต่อของซาโบนั้นก็เลยถูกพวกกองทัพเรือนั้นดักฟังซึ่งซาโบเนี่ยก็ได้ยืนยันกับดราก้อนว่าเขานี่ไม่ใช่คนที่ฆ่าราชาคอปราและบอกว่าเรื่องเกี่ยวกับบัลลังก์ที่ว่างเปล่าในปราสาทแพนเจียฉันนึกว่ามันจะไม่มีราชาของโลกแต่บัลลังก์ที่ว่างเปล่ามันไม่ได้ว่างเปล่าอย่างที่คิดฉันเห็นแต่ทว่าในช่วงที่ซาโบกำลังพูดนะครับท่านอิมเนี่ยก็ได้เขียนกากบาทลงบนแผนที่ของอาณาจักรลูรูเซียส่วนพวกข้าผู้เฒ่าเมื่อได้ยินว่าซาโบนั้นรู้เรื่องท่านอิมแล้วก็เลยรีบสั่งให้หน่วยดักฟังนั้นตัดสายสัญญาณออกทันทีแล้วทันใดนั้นเองอาณาจักรลูรูเซียเนี่ยจู่ๆท้องฟ้าก็เกิดมืดมนขณะเดียวกันนะครับภาพเนี่ยก็ได้ตัดไปที่ดวงตาของท่านอิมซึ่งน่าจะเป็นการบ่งบอกว่านี่คือพลังของท่านอิมนะเฟ้ยแล้วจู่ๆก็มีลำแสงจำนวนมากพุ่งลงมาจากฟ้าลงมาที่อาณาจักรลูรูเซียแล้วรวมตัวกันเป็นทรงกลมแล้วเกิดการระเบิดที่รุนแรงขึ้นซึ่งผลปรากฏว่าเมื่อสิ้นเสียงระเบิดอาณาจักรลูรูเซียทั้งเกาะถูกทำลายหายไปจากแผนที่ทะเลเรียบร้อยแล้วส่วนพวก5ผู้เฒ่าเนี่ยก็สั่งกำชับพวกหน่วยดักฟังว่าวันนี้ไม่มีใครเจออะไรผิดปกติไม่มีใครดักพบสัญญาณอะไรทั้งนั้นส่วนลูรูเซียประเทศนั้นมันไม่เคยมีอยู่จริงคือแบบโหดมากส่วนซาโบเนี่ยก็ขาดการติดต่อไปเลยก็แง่แหละเกาะทั้งเกาะหายไปซะขนาดนั้นก็คงต้องรอลุ้นกันแล้วล่ะว่าซาโบนี่จะเป็นหรือตายพวก5ผู้เฒ่าเนี่ยครับก็บอกว่าซาโบ
นี่ช่างเป็นชายที่ดวงซวยจริงๆที่ไปอยู่ลูรูเซียในตอนนั้นพอดีซึ่งคำพูดนั้นนะครับมันก็ยิ่งเป็นการขยี้เข้าไปอีกว่านั่นคือพลังของท่านอิมจริงๆและสิ่งที่ท่านอิมต้องการที่จะกำจัดที่พูดถึงก่อนหน้านี้ก็น่าจะเป็นอาณาจักรลูรูเซียนี่แหละครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับข้อมูลของเราในวันนี้นะครับผมก็รอติดตามกันต่อไปว่าซาโบนี้จะเป็นหรือตายส่วนใครที่สนใจหนังสือ One Piece เล่มที่102นะครับก็สามารถเข้าไปซื้อได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมสุดท้ายนี้ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปของเรายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ